ร้านอาหารตามสั่งที่เดียวของอำเภอพระแสงสุราษฎร์ธานี The best one แบบดีที่สุดโอ้my god ไปต้มยำเลยร้านอาหารเรือนแพเชิงสะพานพระแสงนี่นี่ลูกค้าหน้าตาดีวันนี้มารับประทานที่นี่ครับอ้าวครับมาดูรายการอาหารพรเรือนแพเหรอตะกี้ตรงป้ายโน้นเรื่องสวรรค์เรือนแพนะยำสาวเรือนแพโอ้โห120เองน่าจะเป็นกว่านี้1,200นะปุ๊บมะเขือเผาพันไม่ใช่เปล่า120มาธรรมดาคนดีก็คนดีกินน้ำธรรมดาผัดเผ็ดกบ150โอ้มีต้มยำปลาช่อนด้วยนะต้มยำปลาช่อน200โอ้มีคนหาปลาไหมหาปลาคนหาปลาเองต้มปลากระพง200โอ้โหเองปิดเลยมีเดือนเอ็นด้วย90มี80วิดีโอ75ร้านอาหารพรเรือนแพอำเภอพระแสงสุราษฎร์ธานีครับติดแม่น้ำตาปีถ่ายรูปให้เข้าผัดนะโอ๊ตเอาน้ำจิ้มมาก่อนโอ้ยโอ้โห sorry โอ๊ตระวังคอถึงคอไหมหกไหมเอาทิชชู่ซับนี่หน้าตาลูกค้ามาทานที่โพนเรือนเพพระแสงสุราษฎร์ธานีครับนี่คือข้าวผัดซีฟู้ดนะกำลังมาอีกมาแล้วนี่โอ้จานใหญ่เลยนี่ผมเสิร์ฟหน้าตาดีปุ๊บนี่คืออะไรนะอะไรทอดมันเลยแม่ชื่อทอดมันเลยทอดมันปลากรายเทสเลยเหรอไม่ทาน
Oh my god so hot ร่วง ให้ขอดูตามคนถ่ายรูป อะไรนะ โอ้นี่เรียบร้อยธรรมดาJN Scene ใน YouTube ครับพากินพาเที่ยวนี่ต้นมะปรางปลายคุณค่ะ ถ่ายที่คุณสวยด้วยว้าว มีช้อนกลาง ไปได้เลย ก็มาอะไรดักเป็น โอ้เหมือนที่บ้านเลยนาตาริที่บ้านเลยครับริมแม่น้ำตาปีตอนนี้เพิ่มคุกมาเสิร์ฟเองเลยเราไม่รับหน่อยรับหน่อย จ้าอันน้ำแข็งก็ตั้งก่อน โรเบิร์ตจะได้ไหมโอ้ตักเธอเยอะเลยนะจะกินหมดเหรอ หมดจัง ว้าวลูกอมด้วยทิปโอม โอ้ทิปยักษ์20ทิป20กินแล้วครับกลับแล้วตั้งไว้เดี๋ยวปิวนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับอร่อยดีครับเปิดทุกวันครับ 9 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาสอนเดือนนี่มีห้องน้ำด้วยอิ่มแล้วครับเดินทางกลับตรงนี้น่าจะขังปลาโอ้ไก่มาฟังแล้วนะ ไก่ดักทางให้ไปดูสิ อ๋อสงสัยที่นี่เขาจะชอบไก่นะต้นอะไรดอกเลยนะร้านอีสานไม่ใช่อีสานพูดผิดร้านสวรรค์เรือนแพข้างบนนี่เขียนนะสาขา2ครับอยู่ริมน้ำอำเภอพระแสงสุราษฎร์ธานีครับมีบรรยากาศภายในร้านบรรยากาศนอกร้านครับ